ผู้นำทางจิตวิญญาณนะแผ่นเสียงตกร่องคดี112ตอนนี้แผงฤทธิ์ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องม็อบ3 นิ้วม็อบ3 กีบตอนนี้ดิ้นออกลี้ภัยไปต่างประเทศวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมานะครับศาลนัดฟังคำตัดสินคดีกรณีที่แอมมี่เดอะบัตทอมบลูนะครับหรือว่านายชัยอมรนะแก้ววิบูลย์พันธ์ปรากฏว่าเจ้าตัวขอศาลเลื่อนเพราะป่วยนะฮะสัญญาณมาแบบนี้ใจคอไม่ค่อยดีเพราะส่วนมากจะหนี ผมไม่ได้มองไม่ได้เกินความจริงเลยนะฮะคาดการศาลท่านก็เอาเลื่อนนะครับก็ให้เลื่อนเดี๋ยวมาฟังกันอีกทีว่าเลื่อนแล้วจะมาหรือไม่ในช่วงเดือนหน้าที่ศาลท่านเมตตานะครับในการเลื่อนฟังคำตัดสินออกไปนะครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงว่ากรณีเรื่องของนายแอมมี่เดอะบัตทอมบลูทำไมถึงถูกหยิบมาขยายเรื่องนี้แล้วก็จะไปลงในรายละเอียดกันนะครับวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมานะครับศาลอาญารัชดานัดฟังคำพิพากษาในคดีของนายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือว่าแอมมี่เดอะบัตทอมบลูพร้อมกับนายปูนธนพัฒน์นะฮะซึ่งเป็นนักกิจกรรมทะลุฟ้าในข้อหาหมิ่นประมาทสถาบันนะครับแล้วก็วางเพลิงเผาทรัพย์นะครับตามประมวลกฎหมายยามาตรา 112 และก็ 217 นะฮะก็อันนี้ชัดเจนเราทราบกันดีอยู่แล้วเหตุการณ์เกิด 28 กุมภาพันธ์ก็ไปเผาพระบรมฉายาลักษณ์ที่บริเวณหน้าเรือนจำกลางคลองเปรมนะครับแล้วก็โดนพรบคอมพิวเตอร์ด้วยเพราะมีการถ่ายคลิปนะเราไปโพสต์ลงใน Facebook ในโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งกระบวนการในการสู้คดีก็สู้กันไปนะฮะไปได้รับการประกันตัวนะครับด้วยวงเงินออกมาก็ไปสู้คดีกันศาลท่านก็นัดในการไต่สวนพยานหลักฐานระหว่างนั้นแอมมี่ก็สู้ทุกทางสู้ขนาดไหนครับท่านผู้ชมครับสู้ถึงขนาดได้ไปขอให้ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยว่ากระบวนการในการตัดสินคดีมาตรา 112 เนี่ยมันละเมิดต่อสิทธิมนุษยชนมันขัดต่อสิทธิพลเมืองในการพูดการคิดการเขียนหรือไม่ศาลรัฐธรรมนูญท่านก็เมตตานะครับในการวินิจฉัยให้แล้วก็ยืนยันวินิจฉัยว่ามาตรา 112 เป็นกระบวนการกฎหมายอาญาตามปกติไม่ได้ขัดต่อรัฐธรรมนูญแต่อย่างใดก็แห้วไปนะฮะซึ่งไม่ใช่มีเฉพาะคุณแอมมี่คุณชัยอมรเพียงคนเดียวนะฮะยังมีสสไอซ์รักชนกศรีนอกก็ใช้สูตรเดียวกันใช้วิธีเดียวกันเลยที่สุดศาลก็ยกเหมือนกันศาลรัฐธรรมนูญท่านก็ไม่ได้มองว่าจะไปขัดต่อรัฐธรรมนูญแต่อย่างใดนะครับกระบวนการในการสืบพยานก็สืบเรื่อยมาสาระสำคัญพยานปากเอกปากสำคัญที่ทางด้านของนายชัยอมรได้เบิกมาในฐานะที่เป็นนักวิชาการด้านกฎหมายนะครับนั่นก็คือนายปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับนายปิยบุตรนะฮะได้ระบุว่าแบบนี้นายปิยบุตรบอกว่าการเผาพระบรมฉายาลักษณ์ของกษัตริย์เป็นการแสดงออกทางการเมืองเพื่อสะท้อนความคิดเห็นทางการเมืองการแสดงออกทางการเมืองแม้จะกระทบกระทั่งผู้คนอื่นอยู่บ้างทำให้สังคมสะเทือนใจอยู่บ้างแต่ในสังคมประชาธิปไตยก็ต้องอดทนอดกลั้นความคิดเห็นที่แตกต่างกันเมื่อพิจารณาถึงองค์ประกอบทางกฎหมายในกรณีนี้พยานก็คือนายปิยบุตรไม่เห็นว่าพฤติการดังกล่าวเข้าข่ายความผิดตามมาตรา 112 แต่อย่างใดนะครับช่วงระหว่างของการให้การนายปิยบุตรก็ได้มีการอ้างระบุถึงศาลสิทธิมนุษยชนยุโรปนะฮะศาลสิทธิมนุษยชนยุโรปแปลว่าอยู่ยุโรปไม่ใช่ศาลในประเทศไทยการเผาพระบรมฉายาลักษณ์กษัตริย์เป็นการแสดงออกทางความคิดเห็นไม่เข้าข่ายความผิดนั่นคือศาลยุโรปแปลง่ายๆคุณก็ให้ศาลยุโรปตัดสินแต่วันนี้กฎหมายมาตรา 112 มันเป็นกฎหมายประมวลกฎหมายอาญาในประเทศไทยศาลไทยตำรวจไทยชัยอมรกระทำการในประเทศไทย
กระบวนการความผิดมันเกิดขึ้นในประเทศไทยศาลไทยตัดสินก็ชอบแล้ว กระบวนการทางกฎหมายวินิจฉัยนะฮะในเรื่องขององค์ประกอบของความผิดครบถ้วนแล้วชัยอมรไม่ได้ไปเผารูปเพียงอย่างเดียวชัยอมรได้มีการเผารูปนะได้กระทำการแล้วก็โพสต์ลงในโซเชียลมีเดียและมีการไลฟ์สดและมีการแสดงความคิดเห็นคนที่เข้ามาโพสต์ใต้ข้อความล้วนจาบจ้วงล่วงละเมิดกระทำการหมิ่นนะฮะมาโดยตลอดเข้าองค์ประกอบความผิดมาตรา112ส่วนคุณจะบอกว่า217เผาทำลายวางเพลิงคุณก็ผิดด้วยอยู่แล้วมาตรานี้แต่สิ่งที่คุณทำที่คุณสื่อสารจงใจสื่อสารนี่ต่างหากคือความผิดตามมาตรา112วันนี้ฉากหลังที่เราพูดคุยกันเนี่ยนะฮะทีมงานขอเต็มจอนิดหนึ่งจะได้ดูว่าเรื่องที่เรามาพูดคุยกันว่าผู้นำทางจิตวิญญาณนะแผ่นเสียงตกร่องคดี112ตอนนี้แผงฤทธิ์ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องม็อบ3นิ้วม็อบ3กีบตอนนี้ดิ้นออกลี้ภัยไปต่างประเทศนะฮะดิ้นออกลี้ภัยไปต่างประเทศบางคนลี้ภัยแล้วบางคนไม่มาศาลวันนี้หนีแล้วบางคนเนี่ยนะฮะศาลไม่ให้ประกันตัววันนี้เพราะอะไรเพราะอ้างถึงเหตุอะไรอย่างคนนั้นนะฮะคือขนุนที่ใส่แว่นที่อยู่ด้านล่างนะฮะคุณขนุนเนี่ยนะครับเมื่อวันที่25มีนาคมก่อนเอมมี่เดอะบอสพรอมบูจะไปศาลขนุนนะฮะไปขึ้นศาลอาญากรุงเทพใต้นัดฟังคำพิพากษาคดีมาตรา112ศาลตัดสินนะครับคดีของขนุนหรือว่าศิรภพพุ่มพึงพุทธนะฮะนักศึกษาปริญญาโทวัย23ปีจากการปราศัยในการชุมนุมราษฎรประสงค์นะครับ4 แยกราชประสงค์ครั้งนั้นก็ถ้อยคำที่จาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันอย่างรุนแรงศาลก็พิจารณาแล้วพบกระทำความผิดจริงก็เลยลงโทษจำคุก3 ปีให้การเป็นประโยชน์อยู่บ้างก็เลยลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงโทษนะฮะเหลือ2 ปีนะครับไม่รอลงอาญาไม่ใช่กึ่งหนึ่งนะข้อพอยลดโทษให้เหลือ1 ใน 3ก็คือคงโทษจำคุก2 ปีไม่รอลงอาญาก่อนที่จะส่งคำร้องขอประกันตัวระหว่างอุทธรณ์ให้ศาลอุทธรณ์พิจารณาที่สุดศาลก็ไม่ให้ประกันตัวเหตุผลอะไรนะฮะเหตุผลเพราะว่าศาลเกรงว่าจะหลบหนีนะครับศาลเกรงว่าอัตราโทษสูงเกรงว่าจะหลบหนีนะฮะศาลก็เลยยกคำร้องก็เลยต้องเข้าคุกเข้าเรือนจำไปตอนนี้โทษจำคุก2 ปีนะครับนี่คือขนุนนะฮะและเจ๊จุกคลอง3ก็เลยเอาภาพมาเปรียบเทียบว่าภาพนี้นะฮะท่านผู้ชมครับภาพนี้ส่งสัญญาณอะไรภาพนี้ส่งสัญญาณว่าภาพด้านซ้ายมือท่านผู้ชมก็คือลิงก์Twitter X นะฮะของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนบอกว่าขนุนนะฮะศาลเกรงว่าจะหลบหนีเพราะโทษอัตราสูงฝั่งขวามือขนุนเสื้อเหลืองเป็นเพื่อนร่วมทีมกับม็อบราษฎรของคนที่ใส่เสื้อขาวครอปท็อปอยู่ตอนนั้นนั่นก็คือจัสตินหรือว่านายชูเกียรติแสงวงศ์นะฮะจัสตินหรือว่าชูเกียรติแสงวงศ์แกนนำม็อบราษฎรซึ่งปัจจุบันหลบหนีคดีอยู่ที่แคนาดาศาลก็กลัวว่าคนที่ใส่เสื้อเหลืองจะหนีตามคนเสื้อขาวกางเกงแดงไปนะครับวันนี้คดีความแบบนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรฮะท่านผู้ชมครับคดีความตอนนี้มันเริ่มดำเนินการเหตุการณ์ม็อบชุมนุมเริ่ม63ต่อเนื่อง64ชุมนุมบ้าและหามลุยไปด้วยไม่ได้เกรงกลัวตำรวจไม่ได้เกรงอะไรตำรวจก็จับดำเนินคดีรวบรวมพยานหลักฐาน63 64 65คดีเริ่มเข้าสู่กระบวนการ66บางคดีขึ้นศาลนัดไต่สวนพยานมาเรื่อยๆนะครับและ66ต่อเนื่อง67คำพิพากษาเริ่มออกนะคำพิพากษาเริ่มออกชูเกียรติปัจจุบันหนีคดีผมไปไล่ดูนะครับตอนนี้มีแกนนำหลักๆที่โดนคดีนะฮะที่น่ากังวลใจมาก1. พฤทธิ์ชีวลักษณ์23คดีมาตรา112นะครับลำดับที่2อานนท์นำพาทนายอานนท์14คดีนะครับมาตรา112รุ้งปนัสยา10คดีนะฮะ10คดียังไม่ตัดสินเลยนะฮะมีอานนท์นำพาตัดสินแล้วคดีของพฤทธิ์คดีของรุ้งปนัสยายังอยู่ระหว่างการนัดฟังคำพิพากษาคนถัดมา
ไม้พานุพงษ์จาดนอกมี9 คดี9 คดีและวันนี้เองเป็นวันที่ศาลนัดให้ไม้พานุพงษ์จาดนอกไปฟังคำตัดสินของศาลอาญาในคดีมาตรา112นะครับท่านผู้ชมครับคดีมาตรา112นะครับปรากฏว่าวันนี้ไม้นกรู้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะหนีครับท่านผู้ชมหนีนะฮะไม่มาส่วนใครที่สงสัยว่าคดีนี้เกิดอะไรอย่างไรกันขึ้นวันนี้ทีมข่าวออนไลน์ของสำนักข่าวท็อปนิวส์ของเรานะฮะท็อปนิวส์ออนไลน์เราประมวลคดีของไม้คดีนี้ทำเป็นรายงานพิเศษสรุปให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันว่าใครเป็นคนไปร้องอะไรไม้สู้คดีอย่างไรและทำไมวันนี้ถึงตัดสินใจหนีไปติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ครับศาลอาญานัดฟังคำพิพากษาคดีมาตรา112และพรบคอมพิวเตอร์ของไม้พานุพงษ์จาดนอกหรือไม้ระยองแกนนำม็อบ3 นิ้วกรณีโพสต์จดหมายถึงกษัตริย์ในกิจกรรมราษฎรศาลเมื่อวันที่8 พฤศจิกายน 63โดยคดีนี้มีแน่งน้อยอัศวกิติกรประธานศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดบูลลี่ทางสังคมออนไลน์หรือสชอ.เป็นผู้กล่าวหาซึ่งสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา5ได้ยื่นฟ้องคดีนี้ต่อศาลอาญาบรรยายฟ้องโดยสรุปว่าจำเลยซึ่งเป็นเจ้าของบัญชี Facebook ได้โพสต์ข้อความว่าคุณคิดว่าคุณยืนบนซากปรักหักพังของประชาธิปไตยหรือศพของประชาชนแล้วคุณจะสง่างามหรือ ประชาสาร ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์โดยมีการระบุชื่อของในหลวงรัชกาลที่10ด้วยข้อความดังกล่าวเป็นการหมิ่นพระบรมราชานุภาพทำให้พระมหากษัตริย์รัชกาลที่10ทรงเสื่อมเสียพระเกียรติเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นและถูกเกลียดชังทั้งเป็นการดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันหลักของประเทศไทยและเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนชาวไทยอันเป็นความผิดตามมาตรา112โดยการโพสต์ของจำเลยดังกล่าวทำให้บุคคลทั่วไปที่พบเห็นอันเป็นการฝ่าฝืนต่อกฎหมายภายหลังจากที่ศาลอาญารับฟ้องเมื่อวันที่23 กันยายน 64ก็ไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างพิจารณาคดีทำให้นายพานุพงษ์ถูกคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพกระทั่งในวันที่23 พฤศจิกายน 64ในการยื่นประกันครั้งที่5ศาลจึงมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวโดยกำหนดเงื่อนไขห้ามจำเลยกระทำการให้เป็นที่เสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ให้อยู่ในเคหสถานตลอดเวลาให้ติดอุปกรณ์กำไร EM และให้แต่งตั้งผู้กำกับดูแลรวมระยะเวลา62 วันที่พานุพงษ์ถูกคุมขังในระหว่างการพิจารณาคดีส่วนการสืบพยานโจทก์และพยานจำเลยได้มีขึ้นเมื่อวันที่23 สิงหาคม1 กันยายน 66และ31 มกราคม 67โดยฝ่ายโจทก์นำพยานเข้าสืบทั้งสิ้น7 ปากส่วนฝ่ายจำเลยนำพยานเข้าสืบ1 ปากได้แก่จำเลยที่อ้างตนเป็นพยานอย่างไรก็ตามพานุพงษ์ให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาโดยยอมรับว่าเป็นเจ้าของ Facebook และโพสต์ข้อความตามฟ้องจริงแต่มีข้อต่อสู้ว่าโพสต์ของจำเลยนั้นมีลักษณะเป็นการตั้งคำถามไม่ได้มีการยืนยันข้อเท็จจริงแต่อย่างใดจึงไม่เข้าองค์ประกอบตามความผิดตามมาตรา112นอกจากนี้ไม่ได้มีเจตนาใส่ร้ายในหลวงรัชกาลที่10แต่ต้องการตั้งคำถามถึงสถานการณ์ตอนนั้นที่รัฐกับประชาชนขัดแย้งกันโดยถามว่าพระมหากษัตริย์จะมีบทบาทในการเข้ามาช่วยเหลืออย่างไรและในข้อความไม่มีคำด่าไม่มีคำหยาบคายอย่างไรก็ตามเมื่อถึงเวลานั้นปรากฏว่านายพานุพงษ์และทนายความไม่ได้เดินทางมาฟังคำพิพากษามีเพียงนายประกันมาศาลซึ่งแถลงต่อศาลว่าไม่สามารถติดต่อจำเลยได้ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยทราบนัดฟังคำพิพากษาแล้วแต่ไม่มาศาลโดยไม่แจ้งเหตุขัดข้องเชื่อว่ามีพฤติการหลบหนีจึงให้ออกหมายจับมาฟังคำพิพากษาและริบหลักประกันเต็มจำนวน 9.5 หมื่นบาทด้วยโดยนัดฟังคำพิพากษาอีกครั้งวันที่8 พฤษภาคมนี้เวลา 9:30 น.ทั้งนี้จากการตรวจสอบความเคลื่อนไหวของเจ้าตัวในโลกออนไลน์พบว่าเมื่อวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมาเจ้าตัวยังโพสต์ภาพและข้อความว่าคิดถึงนายอานนท์นำพาแกนนำม็อบ3 นิ้วอีกคนที่ร่วมกันเคลื่อนไหวด้วยกันนี่นะครับท่านผู้ชมครับศาลก็เมตตานะครับออกหมายจับแล้วให้จับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีมาฟังคำพิพากษาอีกครั้งนะครับในวันที่8 พฤษภาคม 2567 เวลา 9:30 น.นะครับตอนนี้เงินประกัน 95,000 บาทศาลลิบไว้เรียบร้อยในฐานะที่คุณหลบหนีประกันนะฮะในฐานะที่คุณหลบหนีประกัน
ประมวลเรื่องให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วมันมาสัมพันธ์อะไรกับด้านหลังนะฮะมันสัมพันธ์เพราะว่าคดีที่แกนนำหลายๆคนที่โดนนะครับท่านผู้ชมครับจุดเริ่มต้นมันมาจากนะการที่เคลื่อนไหวทะลุเพดานหรือทะลุฟ้ามันเกิดจากกรณีที่นายอานนท์นำพานะครับได้ไปจัดนะการชุมนุมอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยซึ่งม็อบครั้งนั้นเขาเรียกว่าม็อบแฮร์รี่พอสเตอร์นะครับแฮร์รี่พอสเตอร์เมื่อปี 63 ประมาณ 3 สิงหาคม 2563 นะฮะถ้าผมจำวันไม่ผิดนะฮะจัดชุมนุมครั้งนั้นและมีการพูดว่าต่อไปพวกเราเคลื่อนไหวชุมนุมเราต้องเรียกร้องทะลุเพดานต้องตรวจสอบต้องทำงานในเชิงรุกต้องมุ่งไปที่เรื่องของการปฏิรูปสถาบันนะฮะหลังจากนั้นเราย้อนกลับไปดูพบว่าเนื้อความถ้อยความข้อมูลต่างๆมันล้อมากับแนวคิดของอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลที่ได้มีการโพสต์ข้อความใน Facebook ของอาจารย์เองอ้างว่าเป็นการให้ข้อมูลเชิงวิชาการเปรียบเทียบการปฏิวัติที่ฝรั่งเศสการล่มสลายของระบบกษัตริย์ฝรั่งเศสแต่ให้ข้อมูลเชื่อมโยงแต่ให้คนที่เคลื่อนไหวในประเทศได้เข้าใจหรือตีความหรือไปเข้าใจกันเองก็สุดแท้แล้วแต่แนวคิดเรื่องของการปฏิรูปสถาบันออกเป็นแนวคิดปฏิรูปสถาบัน10 ข้อออกมาและถูกเอาไปให้รุ้งปนัสยาอ่านอยู่บนเวทีการชุมนุมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่รังสิตบริเวณลานพญานาคเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2563 การเคลื่อนไหวครั้งนั้นเองมันกลายเป็นน้ำมันที่ถูกซึมเข้าไปยาพิษที่ถูกซึมเข้าไปกระจายเข้าไปในหมู่แกนนำต่างๆก็เอาไปเคลื่อนไหวเรียกร้องปฏิรูปสถาบันเรียกร้องยกเลิกมาตรา 6เรียกร้องยกเลิกมาตรา 112 ปฏิวัติเขาเรียกว่าเราไม่ต้องการปฏิรูปเราต้องการปฏิวัติอยู่บนเวทีที่ผมเบลอไว้ให้นะฮะเคลื่อนไหวเสร็จสุดที่สุดศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าการกระทำดังกล่าวนั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญล้มล้างการปกครองขอให้ทุกส่วนหยุดการกระทำนั้นเสียพรรคก้าวไกลซึ่งก็เป็นองค์กรหนึ่งนะฮะเมื่อรู้ว่าศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาแบบนี้พรรคก้าวไกลต้องหยุดแต่คุณธนาธรและพรรคก้าวไกลไม่หยุดเลือกที่จะออกเป็นนโยบายในการหาเสียงยกเลิกมาตรา 112 นะฮะแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับแล้วก็ปฏิรูปสถาบันจัดวางระบบต่างๆนานาไว้ที่สุดศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำวินิจฉัยออกมาอีกรอบนะฮะก็คือเป็นการเคลื่อนไหวของนายพิธาและก็พรรคก้าวไกลล้มล้างการปกครองกลายมาเป็นหัวเชื้อให้กกต.ต้องนำคำวินิจฉัยนี้ต้องส่งเรื่องตามอำนาจหน้าที่ของกกต.ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเพื่อจะยุบพรรคก้าวไกลเรื่องราวมันเกิดขึ้นจากใครฮะผู้นำทางจิตวิญญาณหรือไม่และผู้นำทางจิตวิญญาณนี้ส่งผลให้ทนายอานนท์นำพาคดีแรกที่ถูกตัดสินจำคุกอยู่ในศาลอาญาตอนนี้โอดครวญอยู่ณตอนนี้นะฮะจากที่เราบอกว่าเรียกร้องต่อสู้เต็มที่เต็มเหนียวจนที่สุดก็มาร้องขอให้สังคมเห็นใจแล้วก็รู้ชะตากรรมตัวเองว่าการเข้าคุกครั้งนี้ไม่ได้ออกมาแน่มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ